ดูนะตายกระซังข้ากับปุมมาปุ๊ดกะขาเตียวอย่างนี้แล้วนะ แต่เตี้ยวผม ขาเตียวผ้าลมนั่นอ่า จะเป็นอะไรกับตัว